ดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Daily Vlog อันใหม่นะคะวันนี้เรามาในธีม Home Cafe คือวันนี้ก็เป็นการหาทำอันใหม่อีกแล้วถ้าใครแบบว่าไม่รู้ว่า Home Cafe คืออะไรคือ Home Cafe เนี่ยมันเหมือนเป็นคอนเซปต์ที่แบบเราจัดมุมในบ้านให้มันดูเหมือนเป็นคาเฟ่เราอาจจะแบบว่ามีการเสิร์ฟน้ำก็คือฟีลลิ่งเหมือนคาเฟ่ทิปเลยอะไรประมาณนี้ซึ่งในวล็อกก่อนหน้านี้จริงก็มีการแบบว่าอบคุกกี้ไปแล้วก็คนดูก็ดู enjoy ในการเห็นจริงเข้าครัวฉะนั้นวันนี้เนี่ยจริงก็จะทั้งแบบอบคุกกี้แล้วก็ทำเครื่องดื่มเลยเพราะว่าจริงมีของเล่นใหม่เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเข้าห้องครัวกันวันนี้จะอบคุกกี้แบบที่ง่ายมากๆอร่อยไม่อร่อยก็เดี๋ยวต้องดูกันธีมในการแต่งตัววันนี้ก็คือเที่ยวคาเฟ่ทิปโคนผมเนี่ยก็คือไม่ไหวแล้วนะ เมนูหาทำวันนี้ของเรานะคะก็คือนูเทลล่าคุกกี้อันนี้เนี่ยจริงไปเจอสูตรมาเดี๋ยวจริงจะแปะเครดิตสูตรให้เป็นช่องที่จริงแบบดูตั้งแต่เด็กเลยแล้วก็อยู่ๆแบบเลิกดูไปแล้วก็เพิ่งนึกได้ก็ไปเห็นมานะคะว่าเขามีสูตรแบบ3 ingredient Nutella cookie เราก็จะมาลองหาทำกันนะคะซึ่ง ingredient เนี่ยหลักๆก็คือจะมีนูเทลล่ามีไข่แล้วก็แป้งอเนกประสงค์ก็จะคนให้เขาเข้ากันนะคะขอเวลาสักครู่ทุกคนขอแอบรีวิวคือแบบในคลิปอะเขาไม่ได้โชว์ว่าเขาคนยังไงแบบตั้งแต่แรกจนคนเสร็จอะคือกว่าจะคนให้มันเข้ากันได้คือเนื้อแบบเฮ้ยเนื้อมันแบบ มันแน่นมากมันเมื่อยมากอันนี้จริงเอาใส่ถุงแล้วเดี๋ยวเอาไปพักโดแบบนึงละกันนะคะเพราะว่ามันจะได้ปั้นง่ายเดี๋ยวระหว่างรอโดเซตตัวจริงจะลองเทสเครื่องเนสเปรสโซ่เครื่องใหม่นะคะจะบอกว่าจริงๆอะที่บ้านก็คือมีอีกเครื่องอยู่แล้วนี่อันนี้คือเครื่องที่บ้านจริงนะคะก็คือแบบ สภาพใช้งานจริงๆคนที่บ้านก็คือชงดื่มบ่อยมากนะคะเป็นรุ่นสีแดงแบบใส่แคปซูลตรงนี้นี่นี่นะคะอันนี้คือเขาเป็นน้อง Nespresso Latissima อันนี้เป็นรุ่นสีดำนะคะคือเขาจะมีสีขาวกับสีดำอันนี้เนี่ยก็จะมีความแบบโมเดิร์นมากๆคือเดี๋ยวเราจะไปเซตอัพข้างบนเป็นโฮมคาเฟ่นะคะแต่ว่าอันนี้เดี๋ยวจริงจะให้ดูแบบคร่าวๆก่อนคือดีไซน์อันเนี้ยเขาสวยมากอย่างที่จริงมีตะกี้คือมันจะเป็นสีแดงใช่ไหมสีแดงจะให้ฟีลแบบวินเทจแต่อันนี้ก็คือแบบมีความหรูหราวางตรงไหนในบ้านก็แบบดูดีไปหมดเป็นเหมือนแบบเฟอร์นิเจอร์ชิ้นหนึ่งเดี๋ยวจริงจะเอาไปเซตอัพข้างบนนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะแนะนำวิธีใช้ให้วันนี้จริงก็เลือกเมนูที่จะทำไว้แล้วเดี๋ยวมาดูกันสถานที่เซตอัพโฮมคาเฟ่ของจริงก็คือบนตู้นะคะ มุมนี้คือแบบว่ามีความเกาหลีแล้วก็โล่งสุดแล้วเดี๋ยวเราจะมาแต่งคาเฟ่เรากันเอาประมาณนี้ละกันเนาะเซตอัพเรียบร้อยนะคะมีโปสการ์ดเซตอัพเสร็จเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเรามาแนะนำน้องLatissima 1กันจะบอกว่าเครื่องนี้คือใช้ง่ายมากนะคะแค่กดปุ่มเดียวเท่านั้นไม่ถึง1 นาทีเราก็ได้กาแฟแล้วตรงข้างหลังอันนี้เขาจะมีแทงน้ำนะคะเราก็แค่ใส่น้ำไปกดปุ่มเปิดเครื่องรอเครื่องทำงานประมาณ25 วิก็พร้อมใช้งานแล้วเราก็สามารถสร้างสรรค์เมนูกาแฟในฉบับของเราได้เลยสิ่งที่จริงชอบมากก็คือน้อง Latissima 1อันเนี้ยเขาจะมีแทงนมขนาดเล็กอยู่นะคะก็จะอยู่ด้านหน้าแบบนี้เลยไซส์แบบกำลังพอดีทำให้เราสามารถทำเมนูกาแฟได้ทั้งคาปูชิโน่แล้วก็กาแฟลาเต้มาคิอาโต้เลยซึ่งอันเนี้ยเวลาเราทำเสร็จเราก็สามารถเอาออกมาล้างได้อย่างง่ายดายนะคะตรงนี้เขาจะมีแบบที่ปิดอย่างนี้ไว้สมมติว่าเราจะแบบว่าเอาเข้าไปใส่ใหม่เราก็แค่เปิดแล้วก็เสียบเข้าไปชึบนี่ถ้าใครเป็นสาวกแบบกาแฟนมอะไรเงี้ยเครื่องนี้ก็คือควรมีติดบ้านไว้นะคะกาแฟดำแบบเอสเปรสโซ่แล้วก็ลุงโกเงี้ยเราก็สามารถทำได้เหมือนกันและอย่างเอสเปรสโซ่อะไรเงี้ยเราสามารถไปทำได้อีกหลายเมนูเลยก็คือแบบเครื่องเดียวคือคุ้มมากส่วนตัวแคปซูลกาแฟเขาก็จะทำจากอลูมิเนียมนะคะจะช่วยในการกักเก็บกลิ่นแล้วก็รสชาติของกาแฟซึ่งเขาก็มีให้เลือกทั้งหมด30 รสชาติเลยราคาแคปซูลจะตกอยู่แค่20 บาทเท่านั้นเองนี่ก็จะเป็นครั้งแรกที่จริงลองใช้เครื่องนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาทำเมนูเกาหลีกันวันนี้ที่จริงเลือกมาก็คือไอซ์วานิลาชีสเค้กนะคะจะออกมาเป็นยังไงก็เดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวเราจะเทนมใส่อันนี้นะคะคือเขาจะมีเขียนว่าแบบเราอยากได้ระดับไหนจริงๆตรงนี้เขียนว่ามินิมัมกับแม็กซิมัมแต่ว่าตรงนี้ก็มีเป็นรูปให้นะคะจริงคิดว่าแก้วประมาณนี้ของจริงอ่ะคือน่าจะต้องใช้ฟองเยอะหน่อยก็อาจจะใส่ไปเยอะๆอย่างนี้กันลองดู
แล้วก็จะใส่ไซรัปก่อนนะคะจริงๆเขาให้ใช้แบบชีสเค้กไซรัปอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงหาไม่ได้ก็เลยใช้เป็นคาราเมลแทนจากนั้นก็จะใส่น้ำแข็ง3ก้อนนะคะซึ่งนมเนี่ยก็แล้วแต่ไซส์แก้วของเราเลยคือแก้วจริงค่อนข้างจะใหญ่ก็ใช้นมเยอะหน่อยตัวแคปซูลกาแฟเราจะใช้เป็นวานิลลาเอแคลร์นะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะกดอันนี้เพื่อทำฟองนมนี่ทุกคนจากที่แบบทุกอย่างมันแบบนมเยอะไปหมดคือกาแฟเขาก็จะค่อยๆให้มันเป็นเลเยอร์อย่างนี้นะคะเดี๋ยวหลังจากนั้นเราจะมาใช้แครกเกอร์บดเพื่อตกแต่งกันเอาล่ะทุกคนมันสำเร็จแล้วถึงแบบว่าน้องคุกกี้จะจมนิดนึงแต่ว่าเฮ้ยหน้าตาก็ดูดีนะเนี่ยเรา คือจริงอะคิดว่ารสชาติอาจจะไม่เป็นชีสเค้กหรอกแต่ว่า don't judge อันนี้คือ first time เดี๋ยวเราจะโชว์วิดีโอสายเก่าให้ดูปิ้งทำจนหัวฟูเลยตอนแรกว่าจะอบคุกกี้ก่อนแต่ว่าคือเราทำมาแล้วเดี๋ยวขออนุญาตชิมก่อนตอนนี้คุกกี้จริงก็คือจมไปแล้วแต่คือจะบอกว่าปกติอะจากประสบการณ์ที่จริงใช้เครื่องเนสเปรสโซ่สีแดงมาเป็นปีแล้วมั้งคือกาแฟเขาอร่อยจริงๆนะคือเขาจะมีให้เลือกแบบหลายรสมากๆขอชิมคุกกี้ทุกคนจริงว่าจริงเปิดคาเฟ่ได้คือเมื่อกี้คืออร่อยมากเฮ้ยมันอร่อยนี่ไม่ใช่การแบบอวยอะไรแต่คือมันอร่อยมากโอ้ my god ผมจริงไม่ไหวแล้วขออนุญาตปล่อยผมมั่นใจว่าอร่อยอะทุกคนภูมิใจมากเลยอะเครื่องเนี้ยถ้าใครแบบว่าเป็นคอกาแฟควรมีติดบ้านไว้จริงๆแต่ที่จริงชอบก็คืออันเนี้ยแบบใช้งานง่ายมากจริงๆแบบเมื่อกี้เรากดปุ่มเดียวใช่ป่ะแล้วเขาก็ทำฟองนมแล้วก็กาแฟก็มาเลยยิ่งช่วงนี้เราต้องอยู่บ้านใช่ไหมเชื่อว่าหลายๆคนก็ยังแบบว่าชอบดื่มกาแฟชอบสั่งกาแฟอะไรเงี้ยแต่อันเนี้ยคือถ้ามีไว้ที่บ้านอะเขาเซฟคอสได้มากจริงแบบบ้านจริงก็คือชงบ่อยมากก็แบบเฮ้ยคือประหยัดค่าแบบเครื่องดื่มไปได้เยอะคือทุกคนสามารถมีคาเฟ่ทิปสามารถมีโฮมคาเฟ่ที่บ้านง่ายๆด้วยแบบว่าเนสเปรสโซ่จะเอามาทำคลายเครียดหรือว่าจะมาทำเป็นแบบคอนเทนต์อะไรเงี้ยก็เวิร์กมากอร่อยมาชิมนะครับคือมันเป็นคุกกี้ที่แบบว่าชูวี่มากเอาจริงๆถ้าเราแอดแบบพวกอะไรให้มันนุ่มๆกว่านี้ก็คือจะกลายเป็นบราวนี่แล้วแต่ก็ไม่แย่เลยทุกคนนี่ว่าอันนี้เวิร์กโอเคทำง่ายมากยิ่งกินกับกาแฟก็คือเหตุผลที่มันสามารถใช้แค่นูเทลล่าไข่แล้วก็แป้งได้เนี่ยเพราะว่านูเทลล่าคือมันก็มีน้ำตาลอยู่แล้วมันก็มีน้ำมันฉะนั้นมันก็แบบเป็นหนึ่งอินกรีเดียนที่แบบค่อนข้างสมบูรณ์แล้วอะไรเงี้ยมันก็เลยสามารถทำได้แต่ก็คือใช้นูเทลล่าเยอะมาก
เคทุกคนเราก็ทำมิชชั่นทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วก็คืออันนี้ปิดคาเฟ่แล้ว เป็นคาเฟ่ที่เปิดปิดตามอารมณ์นะคะอันนี้เราก็รู้สึกว่าการทำโฮมคาเฟ่ก็คือเป็นอะไรที่หาทำสนุกอาจจะเหนื่อยแต่สนุก ส่วนคุกกี้เมื่อกี้คือจริงกินแค่ชิ้นเดียวแล้วจริงก็รู้สึกอิ่มแล้วทุกคนคือคิดว่ามันอาจจะแน่นๆหน่อย ปกติก็จะเห็นจริงกินแบบคุกกี้หลายชิ้นใช่ไหมแต่อันนี้คือชิ้นเดียวจอดเลยก็ไว้ถ้ามีโอกาสแล้วก็มีเวลาจริงก็จะทำโฮมคาเฟ่ให้ทุกคนอีกนะคะวันนี้เราเสิร์ฟแค่เมนูเดียวก่อนเพราะว่าวัตถุดิบมีจำกัดแล้วก็ยังเป็นบาริสต้าฝึกหัดอยู่ ก็ยังไงถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์คุยกันนะคะนี่คือจริงเหนื่อยมากเลยคือจริงก็วิ่งขึ้นลงชั้นบนชั้นล่างเพราะว่าทำโฮมคาเฟ่ชั้นบนไงชั้นล่างก็คืออบไงมีระบบเนาะ แต่นั่นแหละก็คือเหนื่อยมากหมดแรงแล้วก็เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะคะถ้าใครลองทำคุกกี้ตามอะไรเงี้ยก็บอกกันได้นะเพราะว่าส่วนตัวจริงรู้สึกว่ามันโอเคมันทำได้มันอร่อยและเมนูน้ำก็คือโอเคมาก แบบโอเคแล้วไว้เรามาเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย